안녕하세요. 푸한반 오빠입니다. 사와디캅. 봄뱀 푸한반 오빠 크랍. 오늘은 미역 줄기 볶음을 만들 거예요. 완니 봄자탐 팥 사라이 와까메 크랍. 미역 줄기는 미역의 줄기 부분을 길게 잘라 놓은 것으로서 한국의 겨울철에 주로 먹는 해조류 반찬입니다. 미역 줄기 볶음은 앞서 소개했던 미역과 마찬가지로 건강에 좋은 음식입니다. 사라이 와까메 뺀 아한 티 수카팝 티디 챙간 사라이 크랍. 자, 지금부터 저와 함께 맛있고 건강에 좋은 미역 줄기 볶음을 같이 만들어 볼까요? 떠니 봄자탐 팥 사라이 와까메 티 뺀 아로이 레 수카팝 티디 크랍. ทำผัดสาหร่ายวากาเมะเกาหลีด้วยกันไหมครับนี่คือส่วนผสมของผัดสาหร่ายวากาเมะเกาหลีครับนี่คือสาหร่ายดองครับนี่คือกระเทียมบด1 ช้อนนี่คืองาคั่ว1 ช้อนนี่คือเกลือนี่คือน้ำปลาหมึกนี่คือน้ำมันถั่วเหลืองและนี่คือน้ำมันงาครับอย่างแรกผมจะใส่สาหร่ายวากาเมะในชามนี้ครับและผมจะใส่น้ำครับเพราะว่านี่คือสาหร่ายดองกับเกลือครับแล้วก็รสชาติเค็มมากเกินไปครับแล้วผมก็จะเอารสเค็มออกมาจากสาหร่ายวากาเมะครับผมจะทิ้งไว้30 นาทีครับตอนนี้ผ่านไป30 นาทีแล้วครับแล้วก็ผมจะล้างสาหร่ายวากาเมะครับผมล้างสาหร่ายวากาเมะเสร็จแล้วครับต่อไปผมจะเอาน้ำออกมาจากสาหร่ายวากาเมะครับเสร็จแล้วครับต่อไปผมจะตัดสาหร่ายวากาเมะโดยกรรไกรครับเพราะว่ายาวมากครับตอนนี้ตัดเสร็จแล้วครับต่อไปผมจะผัดสาหร่ายวากาเมะครับผมจะใส่น้ำมันงาหน่อยครับและใส่สาหร่ายทุกอย่างครับต่อไปผมจะใส่กระเทียมบดครับและใส่น้ำปลาหมึกนิดหน่อยครับและใส่เกลือนิดหน่อยครับและมิกซ์ครับและผมจะใส่งาคั่วครับสุดท้ายผมจะใส่น้ำมันงานิดหน่อยอีกครั้งครับตอนนี้กลิ่นหอมครับตอนนี้ผมจะชิมนิดหน่อยครับอร่อยมากครับต่อไปผมจะย้ายผัดสาหร่ายวากาเมะหน่อยครับต่อไปผมจะเสร็จกับงาคั่วครับสุดท้ายผมทำผัดสาหร่ายวากาเมะเกาหลีเสร็จแล้วครับ 자, 드디어 미역 줄기볶음이 완성됐습니다. 수타이 봄탐 팥 사라이 와카메 가올리 셀레오 크랍 맛있어 보이죠? 두나 아로이 마이캅 제가 미역 줄기볶음을 한번 맛보겠습니다. 떠니 봄자침 팥 사라이 와카메 가올리 크랍 부드럽고 쫄깃쫄깃해요. 참기름 때문에 고소한 맛도 느껴져요. รสชาติผัดสาหร่ายวากาเมะเกาหลีเหนียวและมันเพราะว่าใส่น้ำมันงาและงาคั่วครับส่วนใหญ่อร่อยมากครับ자 반찬이니까 밥과 한번 먹어보겠습니다. 밥을 조금 퍼서 그리고 미역줄기볶음 정말 맛있는 반찬입니다. 자, 오늘 미역줄기볶음을 만들어 왔습니다.
วันนี้ผมทำผัดสาหร่ายวากาเมะเกาหลีครับ미역 줄기볶음은 겨울철 반찬으로 손색이 없는 음식입니다. 여러분도 꼭 만들어 드세요. 티 브라테 가올리 나이 루두나오 팥 사라이 와카메 가올리 뺀 크르안키양 루두나오 랩 봄내남와 군탐 팥 사라이 와카메 가올리 랩 탄나로이 크랍 오늘도 감사합니다. 다음에 또 만나요. 컵쿤캅 사와디캅 레오포깜마이 크랍 쫄깃쫄깃하다 쫄깃쫄깃하다 라면 면발이 쫄깃쫄깃하다 라면 면발이 쫄깃쫄깃하다